ความรู้สึกของคนไม่เคยไปทะเลได้แต่นั่งดูจอและฟังเสียงคลื่น ดูจอแล้วฟังเสียงคลื่นดูคลิปเขากินอาหารซีฟู้ดที่จริงบ้านเราก็มีแต่มันไม่สดเหมือนเขาเขาแบบสดๆมาอร่อยอยากไปเดินโง่ๆริมทะเลแต่ก็มีคนบอกว่ามึงเดินที่ไหนมึงก็โง่อยู่แล้วครับอยากไปถ่ายรูปสวยๆที่ริมทะเลของที่บ้านก็มีครับแม่บอกอย่างนี้แม่บอกโตไปแล้วค่อยไปตอนนี้ผมก็โตเลยนะครับผมยังไม่ได้ไปทะเลตอนโรงเรียนพาไปทัศนศึกษาทะเลผมเรียนอยู่3โรงเรียนใช่ไหมครับตอนประถมจะพาไปไม่ได้ไปตอนม.ต้นจะพาไปเสือกป่วยไม่ได้ไปตอนม.ปลายจะพาไปไม่ได้ไปสรุปแล้วตอนนี้อายุ18เข้า19ผมยังไม่เคยไปทะเลทุกวันนี้ยังโดนเด็กๆขิงอยู่เลยว่าโอ้ยโตแล้วยังไม่เคยไปทะเลเลยเหรอใช่ยังไม่เคยไปทะเลครับผมน่าอายไหมล่ะมันไม่ได้น่าอายนะผมก็เกิดที่ภูเขาครับบ้านผมอยู่บนดอยผมก็มีภูเขาเป็นเพื่อนผมไม่ได้อิจฉาเลยผมก็มีทะเลหมอกสรุปแล้วอยากมาบนผมอยากไปทะเลครับหวังว่าท่านเสด็จแม่จะเข้าใจนะครับเอาฮอมารับผมด้วยเราเล่นไม่มีฮอนะครับผมบ้านผมจนนะครับทุกวันนี้รู้หรือเปล่าได้ยินเด็กน้อย 2-3 ขวบบอกว่าทะเลสวยมากเลยนะครับกุ้งที่ทะเลตัวใหญ่ๆผมอ๋อพี่ก็เคยไปมันแล้วครับผมทะเลเหรอครับแล้วฝางบ้านพี่นะครับมันก็มีน้ำเหมือนกันมีทรายเหมือนกันไม่ได้อิจฉาเลยไม่ได้อิจฉาจริงๆนะครับผมชีวิตของคนที่อายุ18ย่าง19แล้วยังไม่เคยไปทะเลมันน่าหดหู่ใจนะครับทุกคนใครที่ยังไม่เคยไปทะเลลองคอมเมนต์มาสิครับส่วนคนที่เคยไปลองมาโชว์หน่อยสิว่าทะเลมันมีดีอะไรต่างจากภูเขาครับอยากรู้จริงๆมันคงไม่ต่างอะไรมากครับภาคเหนือมันก็ต้องมีภูเขาไงใต้มีทะเลผมมีภูเขาครับบ้านผมอยู่ติดดอยไม่ได้อยากไปทะเลมากมายอะไรมากหรอกครับไม่ได้จ่าครับไม่ได้จ่าเลยจริงๆครับคือทุกคนรู้ไหมว่าทำไมแม่ผมถึงพูดอย่างนั้นแม่ผมชอบบอกผมว่าโตไปทำงานไปมีเงินเดี๋ยวก็ได้ไปที่อยากไปเองโอเคครับต่อไปแล้วสิ่งที่ผมคิดนะคือตอนเด็กๆคนอื่นเขาได้ไปไงเขารู้เขาเห็นอะไรหมดเขาชินหมดแล้วคือผมไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยไปไหนนอกจากในละแวกอำเภอนี้นะครับคือขนาดตัวเมืองกูยังแทบไม่ได้ไปเลยไปนี่สงสัยกูต้องหลงประมาณ7 วันกว่าจะเจอทะเลโตแล้วเก็บเงินไปเองแม่งไหมว่าปะเก็บเงินขึ้นรถไปเองปะน่าสนใจว่ะแต่ถามเอาเงินจากไหนมากูยังเรียนอยู่ทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เยอะๆสิครับเดี๋ยวเราจะแอบหนีไปทะเลกันนะทุกคนนี่หรือว่าขอแม่ไปปิดเทอมนี้ดีวะสุดท้ายก็ต้องพึ่งแม่คือผมอยากไปทะเลทุกคนครับทุกคนเข้าใจผมหน่อยสิครับผมอายมากเลยนะครับที่ผมโดนเด็กๆเขามาขู่ผมนะไปทะเลกันหมดแล้ว2-3 ขวบผมก็ไปทะเลแล้วครับพี่ครับผมไปทะเลมาแล้วนะครับผม2 ขวบอยู่19แล้วครับน้อง18-19แล้วครับยังไม่เคยครับได้แต่ดูในจอทุกคนครับถ้าเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับผมสงสารผมด้วยนะครับเกี่ยวเหี้ยอะไรกับทะเลวะกดไลค์กด Subscribe นะทุกคนครับ
แต่ทุกคนต้องช่วยคนละแรงนะครับทุกคนผมเชื่อใจทุกคนนะครับขอบคุณครับผมอยากไปทะเลนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะเข้าใจหรือว่าใครจะพาผมไปนะครับขอบคุณครับแต่อย่าหลอกคนไม่ใช่ครับขอบคุณครับสวัสดีคนนุ่มตระสะนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้ำทีมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนมากเลยนะครับ